ขอความนอบน้อมจงมีแต่พระรัตนตรัยขอความเคารพจงมีแด่บิดามารดาครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณทุกท่านสวัสดีครับท่านผู้ชมเสียงธรรมจากบ้านบรรรุจิคืนนี้เป็นครั้งที่ 44 ก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ อย่างที่ผมได้ตั้งหัวข้อไว้ว่าทำไมเราจึงลืมการฝึกสติให้ได้สัมปชัญญะแล้วก็ได้สมาธิไปด้วย นะครับทันที่พระพุทธเจ้าท่านสอนไว้แต่ที่ตั้งคำถามไว้เช่นนี้ก็เพื่อต้องการที่จะกระตุ้นให้ท่านผู้ชมได้เกิดความสนใจนะครับแล้วก็กลับไปสู่ความจริง ที่ว่าในการสอนกรรมฐานที่บ้านเรานั้นไม่ว่าจะเป็นสอนเรื่องการฝึกสติสมาธิหรือวิปัสสนาเนี่ยเราก็ไม่ได้สอนให้พูดถึงสติกันเท่าไหร่แล้วก็ข้อสำคัญที่สุดเราก็ไม่ได้ใกล้พูดถึงสัมปชัญญะด้วย นะครับทั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าเราคิดว่าคำสองคำเนี่ยเป็นคำที่พูดจนคุ้นเคยแล้วก็ติดหูนะครับอาจจะไม่ได้มีสลักความสำคัญอะไรนั่นผมคิดว่าชาวพุทธไทยเราอาจจะเข้าใจอย่างนั้น แต่ในความเป็นจริงคำที่ว่าฝึกสติแล้วก็ให้ได้สัมปชัญญะเนี่ยสติกับสัมปชัญญะเป็นคำสำคัญมากนะครับท่านผู้ชมในสติปัฏฐานเนี่ยพุทธเจ้าทรงระบุไว้เลยที่ผมเคยให้แต่คำสำคัญ3คำไว้ท่านผู้ชมก็คงจำได้ในครั้งที่ผ่านมานะครับก็คือคำว่าอาตาปีสัมปชาโนสติมานะครับอาตาปีก็คือมีความเพียรสัมปชาโนก็คือมีสัมปชัญญะสติมาก็คือมีสติ นี่คือคำสำคัญ ที่อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมครับว่าเป็นคำสำคัญที่พระพุทธเจ้าส่งให้ไว้เราตัดตอนตรงอาตาปีไปก็ได้มาตรงที่คำว่ามีสัมปชัญญะมีสติหรือมีสติมีสัมปชัญญะ ซึ่งคำสองคำนี้เป็นคำสำคัญในการฝึกนะครับเพราะเราฝึกสติแต่ให้ได้สมาธิแต่ผมก็ได้พูดมาแล้ว นะครับแต่ว่าหลายท่านพอฝึกสติได้สมาธิแล้วรักษาสมาธิไม่ได้ นะครับแล้วก็รักษาสติก็ไม่ได้อีกทั้งนี้เป็นเพราะอะไรก็เพราะว่าขาดตัวเชื่อมระหว่างสติกับสมาธิก็คือตัวสัมปชัญญะนะครับตัวสัมปชัญญะนี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นตัวที่เกิดเชื่อมนะระหว่างสติแล้วก็สมาธิเพราะอะไร เพราะในการฝึกของเรานั้นท่านผู้ชมก็คงจะ เข้าใจแล้วนะครับว่าตามหลักสติปัฏฐานที่พระเจ้าให้ไว้ในข้อแรกของสติปัฏฐานก็คือการดูกายท่านผู้ชมก็คงจะ เห็นภาพนะครับว่าพอดูกายแล้วก็คือดูลมหายใจเนี่ยพระเจ้าท่านก็จะบอกกันเลยว่า มีสติ ดูลมหายใจเข้าออกแล้วก็รู้ว่ามีสติหายใจเข้าออกคำว่ารู้ว่านี่แหละครับผมอยากจะเน้นว่านี่คือตัวสัมปชัญญะซึ่งมันต้องเกิดขึ้นแน่นอนกับเรานะครับในภาคปฏิบัตินะต้องเกิดขึ้นแน่นอนทีนี้พอเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไงครับท่านผู้ชม พอเกิดขึ้นแล้ว เป็นตัวรู้สติ
เป็นตัวคุมสตินะครับแล้วก็สติก็มาคุมสัมปชัญญะสัมปชัญญะก็คุมสตินะอย่างที่ผมกล่าวเน้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับกล่าวเน้นไปทีนี้ผมอยากจะพูดว่าและการฝึกสัมปชัญญะเนี่ยฝึกในลักษณะไหนได้บ้างล่ะทุกเรื่องครับที่เราฝึกสติได้ตัวสัมปชัญญะก็เกิดนะครับเมื่อก่อนเราฝึกสติให้ได้สมาธิเราก็เคยทำกันมาแล้วนะครับพอสติกำหนดจดจ่อที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งได้จับได้สมาธิก็เกิดแล้วก็ปีติสุขก็เกิดทีนี้จุดอ่อนมันอยู่ตรงนี้ว่า พอได้สมาธิแล้วหลายท่านรักษาสมาธิไว้ไม่ได้แล้วจะทำอย่างไรนะสมาธิถึงจะอยู่ได้ก็ขอเรียนว่าเราต้องเอาสัมปชัญญะมาเป็นตัวเชื่อมประคับประคองรู้สติแล้วก็รู้สมาธิตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวเชื่อมสติกับสมาธิไว้ได้ถามว่าสัมปชัญญะนั้น เราฝึกได้ยังไงเน้นนะครับสัมปชัญญะคือรู้ตัวทั่วพร้อมเกิดขึ้นหลังจากที่สติไปจับที่สิ่งที่เราจะกำหนดแล้วสภาวะรู้ก็จะเกิดขึ้นตามว่าเช่นเอาสติมาไว้ที่ใบหน้าจดจ่อไปที่ปลายจมูกการรู้ก็จะรู้ตั้งแต่ที่ใบหน้าลงมาจนกระทั่งถึงท้องของเรานั่นคือเป็นลักษณะของสัมปชัญญะที่รู้แล้วเวลาหายใจเข้านะครับลมเตอเข้าที่ปลายจมูกแล้วก็ผ่านมาที่ทรวงอกแล้วก็ลงไปที่ท้องอาการที่ปรากฏที่พองเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยสัมปชัญญะจะรู้หมดเลยนะครับทั้งที่สติเราจับอยู่ที่ปลายจมูกแต่สัมปชัญญะจะรู้หมดเลยในขณะเดียวกันเวลาที่เราหายใจออกสติแล้วก็จับอยู่ที่ปลายจมูกกับเพื่อจับลมหายใจออกแต่ในขณะที่ลมหายใจออกนั้นท้องก็จะพองค่อยๆยุบนะครับแล้วทรวงอกก็จะยุบแล้วก็ไปถึงปลายจมูกการรู้อย่างนี้สัมปชัญญะก็รู้อีกทั้งที่สติจับอยู่ที่ปลายจมูกนะตัวรู้ท้องพองหน้าอกพองทรวงอกพองแล้วก็ลมออกที่ปลายจมูกนั่นเป็นเรื่องของสัมปชัญญะเมื่อเรารู้อย่างนี้นะฮะเบื้องต้นอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าถ้ารู้ต่อไปแล้วท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเมื่อเกิดความคุ้นเคยขึ้นสติก็จะไม่ต้องโฟกัสหนักสัมปชัญญะก็จะทำหน้าที่ไปสมาธิก็จะค่อยเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าสติจับได้ที่สัมปชัญญะทำงานอยู่ตัวแล้วสมาธิก็เกิดขึ้นมาหล่อเลี้ยงนะครับเอาทีนี้ ในอิริยาบถอื่นมีไหมนะครับถ้าหากว่าท่านผู้ฟังตามมาในช่วงที่ผมบรรยายเรื่องอิริยาปถะสัมปชัญญะหรือหมวดว่าด้วยอิริยาบถที่ว่าทำความรู้ตัวทั่วพร้อมในขณะก้าวไปข้างหน้าในขณะที่ก้าวมาถอยหลังนะครับในขณะที่คู่แขนเหยียดแขนท่านผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นตัวฝึกให้สัมปชัญญะได้ทำงานมากขึ้นแล้วก็คล่องตัวขึ้นเป็นตัวสร้างสัมปชัญญะอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในการที่เราเดินที่เคยฝึกที่เคยอธิบายไว้นะครับว่าในขณะที่เราตั้งต้นกำหนดไปที่เท้าว่าเดินนะครับแล้วจากนั้นเราก็รู้การเดินนะฮะเท้าขวาย่าขวาก้าวซ้ายก้าวขวาก้าวเนี่ยเรารู้อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับการรู้อย่างนี้เนี่ยสติเป็นตัวจับในเบื้องต้นแต่การรู้อย่างนี้เป็นเรื่องของสัมปชัญญะนะครับรู้ว่ากำลังเดินรู้ว่ากำลังก้าวรู้กำลังเหยียดแขนรู้กำลังคู้แขนเหยียดแขนรู้ทุกอย่างนะครับอย่างนี้ก็คือตัวสัมปชัญญะเกิดขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ถี่การรู้อย่างนี้เนี่ยถามว่ามีประโยชน์อย่างไรการรู้อย่างนี้ต้องรู้ในที่ขันธ์ห้านะครับรู้ที่ตัวเรารู้ในการเคลื่อนไหวของตัวเรานะครับไม่ใช่ไปรู้เรื่องอื่นการรู้อย่างนี้มีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์เราจะเห็นว่าในเบื้องต้นเกิดความรอบคอบนะครับเราจะไม่มีทางเดินผิดพลาด
ไม่จะมีทางก้าวผิดพลาดนะครับไม่มีทางการคูแขนเหยียดแขนอย่างผิดพลาดและการทำอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นจับของนะครับจัดเสื้อผ้าแต่งตัวทุกอย่างจะไม่มีผิดพลาดนะฮะเพราะสติเนี่ยมันคอยตามจับและก็สัมปชัญญะเป็นตัวรู้ไปคอยประคับประคองสติเมื่อประคับประคองสติเมื่อประคับประคองสติแล้วทั้งสติและสัมปชัญญะเนี่ยไปคุ้มครองการเคลื่อนไหวอิริยาบถคุ้มครองการเคลื่อนไหวมือซ้ายมือขวาขณะที่คูแขนเหยียดแขนสติสัมปชัญญะไปครอบคลุมไปดูแลควบคุมหมดเลยครับท่านผู้ชมอย่างนี้แล้วจะไม่เกิดความผิดพลาดถามว่าในขณะที่สติสัมปชัญญะ สติไปตามจับและสัมปชัญญะไปรู้เนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชมครับจิตจะสงบนะครับจิตจะสงบคำว่าสงบในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่สงบแบบนิ่งนะครับแต่เป็นการสงบพร้อมกับการทำงานมันได้สมาธิครับได้สมาธิในการทำงานในการเคลื่อนไหวและสมาธิในการทำงานในการเคลื่อนไหวอย่างนี้แหละถ้าทำได้ต่อเนื่องเวลาที่ไปนั่งสมาธิจริงๆกำหนดนั่งดูลมหายใจหรือกำหนดพุทโธก็ตามเนี่ยตัวนี้แหละครับมันจะตามไปหนุนตามไปคุ้มครองตามไปดูแลตามไปรักษาสมาธิของเราให้ยาวนานต่อเนื่องนะครับถามว่าทำไมพระที่สายปฏิบัติเนี่ย เวลาท่านจะนั่งท่านจะต้องเดินจงกรมนั่นเป็นตัวนะครับจริงอยู่แม้ผมจะเคยพูดไปว่าการเดินจงกรมนั้นเป็นการฝึกการคลี่คลายอารมณ์ตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนะครับว่าในขณะที่เราเดินไปนั้นเรากำหนดการย่างก้าวก็ดีมันก็จะเกิดความคิดขึ้นมาก็ปล่อยให้มันก็ดูความคิดแล้วปล่อยให้มันคิดไปเรื่อยเปื่อยไปไม่เป็นไรเราก็ตามดูตามรู้แต่ท่านผู้ชมครับในการเดินนั้นท่านอย่าลืมนะครับว่าการคิดเปรป่านั้นจะลดน้อยลงถ้าเรามีสัมปชัญญะตามไปช่วยสติไม่ใช่เดินเพื่อคลี่คลายอารมณ์อย่างเดียวนะเป็นการเดินเตรียมพร้อมเพื่อให้สติไปจับขณะปัจจุบันที่เคลื่อนไหวและก็สัมปชัญญะตามไปรู้ตามไปควบคุมสติตามไปดูควบคุมสติที่ไปจับการเคลื่อนไหวอิริยาบถสติก็จะสัมปชัญญะจะตามไปคุมด้วยการทำอย่างนี้แหละครับเป็นตัวที่คอยหล่อเลี้ยงสตินะครับและสมาธิก็จะค่อยๆเกิดและสมาธิเกิดแล้วมันก็จะปัดความฟุ้งซ่านปัดอารมณ์อื่นๆออกไปนะสมาธิเนี่ยจะเป็นตัวทำให้อารมณ์อื่นๆที่เข้ามาเกาะเกี่ยวจิตเพื่อจะปรุงแต่งจิตนั้นออกไปนะครับเพราะสภาพจิตเริ่มเข้มแข็งขึ้นไม่อ่อนไหวนี่คือการฝึกสัมปชัญญะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับฝึกสติต้องให้ได้สัมปชัญญะแล้วให้สัมปชัญญะไปหล่อเลี้ยงสติแล้วในที่สุดมันก็จะได้ทั้งสมาธิด้วยท่านผู้ชมอย่าคิดว่าการที่เราพูดถึงการฝึกสติในขณะเดินซ้ายย่างขวาย่างเวลาที่ไปทำงานเวลาที่เคลื่อนไหวอิริยาบถเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ของล้ำค่าไม่ใช่ของประเสริฐไม่ใช่ของสูงไม่ใช่นะครับนั่นคือการเริ่มฝึกสติสัมปชัญญะที่จะนำไปสู่สติสัมปชัญญะขั้นสูงอย่าลืมว่าขั้นสูงเกิดได้เพราะมีขั้นต้นถ้าเราวางพื้นฐานขั้นต้นจากการสติตามดูขันธ์ห้าก็คือการดูเคลื่อนไหวอิริยาบถนะก็เป็นส่วนหนึ่งของขันธ์ห้าเป็นการรู้จักตัวเองถ้าเราฝึกสติสัมปชัญญะได้รู้จักตัวเองอย่างนี้เนี่ยในที่สุดมันก็จะเริ่มรู้ลึกซึ้งขึ้นครับในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะได้สติสัมปชัญญะสมาธิให้ทำเคลื่อนไหวไปมาได้รู้จักควบคุมการแสดงอิริยาบถนะครับและสัมปชัญญะเนี่ยถ้าเราดำเนินให้มันเกิดต่อเนื่องนะครับมันจะไปควบคุมสติให้มั่นคงไปทำสมาธิให้อยู่ได้และก็ทำให้สภาพจิตของเราเย็นลงนะครับมีความอดทนที่จะพูดจะคุยและที่จะคุยกับใครก็ตามมันเป็นการช่วยลดความขัดแย้งประเด็นแรกก็คือช่วยลดความขัดแย้งในความคิดของเราเนี่ยมีความขัดแย้งในตัวเองคือเรื่องความคิด
เดี๋ยวคิดเรื่องนั้นเดี๋ยวคิดเรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับคิดไม่เป็นเรื่องไม่เป็นระบบอ่ะพอเห็นก็คิดพอได้ยินก็คิดพอได้กลิ่นก็คิดใครมาพูดอะไรให้ฟังก็คิดไปเจออะไรก็ตามก็คิดอีกแล้วที่เรียกว่าเราคิดไปตามอารมณ์หมายถึงว่ามีอารมณ์มากระทบไม่ว่าจะเป็นทางตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยความคิดเนี่ยมันเกิดขึ้นมาทันทีเลยนะไปตามสภาพอย่างนั้นและในความคิดของเราเนี่ยมันมีทั้งคิดเลื่อนลอยคิดเปรอะแล้วก็คิดแบบมีกิเลสนะครับจะเกิดความรักความเกลียดมันเป็นไปได้หมดเลยหลายท่าน ที่เหนื่อยกับตัวเองอย่างนี้นะครับไม่รู้จะจัดการยังไงผมก็ขอเรียนว่าการฝึกการดูการเคลื่อนไหวอิริยาบถโดยเริ่มต้นจากสติจับแล้วก็สัมปชัญญะตามดูนี่แหละครับเป็นตัวขจัดเป็นตัวควบคุมความคิดได้เพราะจะเกิดสมาธิการที่มีสติจับแล้วก็สัมปชัญญะตามรู้เนี่ยถ้าทำได้ต่อเนื่องนั่นแสดงว่าสัมปชัญญะเกิดร่วมด้วยสมาธิเกิดร่วมด้วยแล้วและจะเป็นตัวช่วยจัดระบบความคิดของเราคลี่คลายความคิดของเราให้ไปโฟกัสอยู่ในเรื่องเดียวท่านอย่าภูมิใจนะครับ กับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นกับท่านนะหลายคนมานั่งคุยกับผมเนี่ยรู้สึกว่าจะภูมิใจมากว่าในขณะเดียวเนี่ยท่านทำอะไรได้หลายอย่างเช่นปากพูดมือทำงานนะครับและไม่ใช่ทำเรื่องเดียวทำอย่างนู้นก็ได้ทำอย่างนี้ก็ได้นะเช่นเวลาที่มีคนนิสิตหนุ่มคนหนึ่งมานั่งคุยกับผมเขาบอกอาจารย์ครับผมเนี่ยเป็นคนที่ทดสอบศักยภาพของตัวเองได้สูงมากเวลาที่ผมถูบ้านผมสามารถคิดเรื่องราวต่างๆได้เรียบร้อยได้เรื่องได้ราวนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่เสียเวลาอยู่กับเรื่องเดียวนะครับผมไม่เสียเวลาอยู่กับเรื่องเดียวผมไม่ใช่ถูบ้านก็จะจ่อยอยู่กับถูบ้านแต่ผมถูบ้านหรือทำอะไรช่วยพ่อช่วยแม่ผมก็คิดเรื่องอื่นประกอบไปด้วยผมก็บอกว่า เธอคิดว่าเธอมีความสามารถศักยภาพใช่ไหมบอกก็ใช่ครับผมใช้ศักยภาพได้ดีมากผมบอกว่าต่อไปเธอจะเสียใจเพราะนั่นจะเป็นจุดเริ่มต้นของความฟุ้งซ่านนะครับทำเรื่องหนึ่งแล้วไปคิดอีกเรื่องหนึ่งประกอบเนี่ยซึ่งบางทีเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับทำเลยแต่เธอไปคิดขึ้นมาประกอบซึ่งมันอาจจะมีรักมีเกลียดเข้ามาเกี่ยวข้องได้ซ้ำไปนั่นคือจุดเริ่มต้นของความฟุ้งซ่านนั่นคือความจุดเริ่มต้นของจิตที่เป็นจิตเภทคือจิตมันเสีย ไร้ระเบียบนะครับที่ทางภาษาจิตวิทยาเขาเรียกว่า disorder mind คือใจที่ไร้ระเบียบ นี่เป็นจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นจากนี้ไปอย่าไปทำถ้าทำเรื่องใดก็จดจ่ออยู่กับเรื่องนั้นให้เสร็จถูบ้านก็ให้จดจ่ออยู่กับถูบ้านก็คือเริ่มตั้งแต่การหยิบผ้ามาแช่ซักน้ำขยี้บิดแล้วก็ไปถูบ้านให้รู้ให้สติจับตามให้สติจับในแต่ละขณะที่ทำแล้วสัมปชัญญะก็ไปตามรู้ตัวว่าเรากำลังมีสติและกำลังจับผ้าและกำลังถูบ้านให้มีสัมปชัญญะรู้ตามอย่างนั้นและตัวนี้แหละผลดีจะเกิดขึ้นยังไงคือหนึ่งสมาธิในการทำงานจะเกิดขึ้น สองจะไม่เหนื่อยง่ายนะครับจะไม่เหนื่อยง่ายจะทำงานอาจแม้จะช้าแต่ไม่เหนื่อยง่ายและงานเสร็จเรียบร้อยแม้จะช้าแต่ว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นผลที่ได้นะครับขอสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าจิตจะเป็นสมาธิสองทำงานเสร็จแม้จะช้าแต่เรียบร้อยนะครับสามจิตจะไม่เสียนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เตือนไปแล้วท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมว่าทำไมเราเวลาที่ไปนั่งสมาธิเนี่ยพอกำหนดสติปั๊บจับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งเนี่ยมันจับไม่ได้เลยอ่ะ มันเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็เข้ามาหมดเลยเพราะอะไรนั่นแหละครับพฤติกรรมของการคิดในชีวิตประจำวันที่เราคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้คุมไม่อยู่เนี่ยในที่สุดมันก็แสดงผลตอนนั่งไงนะครับมาแสดงผลตอนนั่งเพราะเป็นความเคยชินของมัน
เป็นความเคยชินของจิตที่ทำงานอย่างหนึ่งแล้วต้องไปคิดอีกเรื่องหนึ่งนั่นเป็นความเคยชินของจิตถามว่าเป็นจุดเสียไหมถ้าอย่างนี้นะครับเป็นจุดเสียไหมครับท่านผู้ชมเสียสิกว่าเราที่เราจะนั่งจะกำหนดสติจับขณะปัจจุบันได้ในที่สุดบางที10 นาที5 นาที10 นาทียังจับไม่ได้เลยบางคนครึ่งชั่วโมงยังจับไม่ได้เลยแล้วเหนื่อยไหมเหนื่อยนะครับเหนื่อยนะครับแล้วเกิดยังไงเกิดความเบื่อหน่ายและในที่สุดก็คิดว่าการฝึกสติไม่ดีไม่มีคุณค่าสมาธิไม่เห็นมีอะไรต่างๆเลยที่ท่านทั้งหลายบ่นว่า ท่านฝึกแล้วท่านไม่ได้อะไรเนี่ยเพราะท่านชนะใจตัวเองไม่ได้นะครับเพราะท่านไม่สามารถให้สติมันอยู่จับขณะปัจจุบันได้และก็ไม่สามารถให้สมาธิเนี่ยให้สัมปชัญญะไปตามคุมสติได้เราเพราะอะไรเพราะวิริยะคือความเพียรเราไม่พอไงนะครับ ความเพียรเราไม่พอถามว่าทำไมความเพียรไม่พอล่ะก็เพราะว่าเราขี้เกียจนะที่จะใช้ความเพียรไปจับดูให้สติจับให้สัมปชัญญะทำงานนะความเพียรเราไม่พอที่จะไปคุมเราเกิดความเบื่อหน่ายถามว่าทำไมต้องเบื่อหน่ายก็เพราะว่าเราคุ้นเคยกับการที่ปล่อยมันเรื่อยเปื่อยไปนะครับเราทำงานเราใช้ชีวิตทุกวันนี้เนี่ยความคิดมันจะคิดยังไงจะเกิดยังไงเนี่ยเราก็ปล่อยมันไปเรื่อยนะครับเราไม่เคยควบคุมไม่เคยดึงกลับแต่ว่าพอถึงเราที่เราจะดึงกลับมาบ้างเนี่ยเช่นในเวลาที่นั่งสมาธิเห็นไหมฮะมันไม่คุ้นเคยมันก็ไม่ยอมมันก็ดิ้นไปไหนดิ้นไปหาสิ่งที่เคยรับรู้ไปหารูปไปหาเสียงหากลิ่นหารสที่เราเคยรับรู้มาอะไรเป็นตัวดึงไปล่ะก็การติดใจไงครับซึ่งเราเรียกว่าตัณหาบ้างเรียกว่ากามฉันทะบ้างนะครับเพราะความติดใจแล้วอย่างนี้ในที่สุดเราก็บอกเลยตำเลยฝึกไม่ได้ก็ไม่เอานะครับแล้วเราก็ดูถูกตัวเองว่าเราฝึกสติฝึกสมาธิไม่ได้คุมจิตไม่อยู่นะครับเรื่องอย่างนี้ผมคิดว่าเรื่องอย่างนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็ดีแล้วเป็นความถูกต้องแต่ว่าศักยภาพในตัวเราเนี่ยที่มีอยู่เนี่ยที่เราสะสมมาแบบข้ามภพข้ามชาติเนี่ยหรือแม้ในชาติปัจจุบันที่เราสะสมมามากเนี่ยมันจะออกได้ไม่มากครับออกได้นิดเดียวเพราะอะไรเพราะมันอยู่ลึกและสติสัมปชัญญะเราไม่พอที่จะไปดึงศักยภาพที่เรามีอยู่นั้นออกมาใช้งานได้ และบางทีก็ยังมีผลนะครับในเวลาที่เรานอนหลับ เพราะเหตุที่สติสัมปชัญญะ เราไม่พอความฟุ้งซ่านมันเกิดขึ้นต่อเนื่อง นะครับแล้วขัดขวางจิตไม่ให้สงบจิตไม่สงบก็คือเลยนอนไม่หลับนะครับหรือนอนหลับก็แค่นิดเดียวแล้วก็ตื่นพอตื่นแล้วนอนไม่หลับแล้วเพราะอะไรก็เพราะว่าสติสมาธิและสัมปชัญญะ ไม่เกิดนะครับโดยเฉพาะตัวสมาธิไม่เกิดเพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่มันมารบกวนมากระตุ้นนั้นมันทำให้จิตไปเกาะไปจับมันก็เลยทำให้เกิดการตื่นตัวระบบประสาทตื่นนอนไม่หลับในที่สุดก็เกิดเป็นการเสียพลังงานเสียสุขภาพปิดกั้นศักยภาพของเราที่เราจะออกมาใช้แล้วก็ทำไม่ได้แล้ว ที่ผมพูดเช่นนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าคนเราแต่ละคนนะครับท่านผู้ชมครับศักยภาพในตัวมีสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่ามนุษย์เนี่ยมีสติปัญญาสามารถที่จะมีเชื้อของปัญญาที่จะทำให้เข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่จะให้ได้บรรลุธรรมเนี่ยมีมากนะครับแต่ว่าเราดึงศักยภาพพวกนี้ออกมาไม่ได้เพราะอะไรเพราะสติสัมปชัญญะสมาธิเราไม่พอที่จะไปดึงออกมาเพราะฉะนั้น โลกทุกวันนี้นะครับเป็นโลกที่มันดึงความสามารถดึงศักยภาพเราไปเยอะมากให้เราจิตสงบยากมากไม่ว่าถ้าเป็นทางหูทางตาจมูกทางลิ้นนะครับดึงศักยภาพออกไปหมดเลยนะครับนั่นก็คือหมายว่ามันไปรับรู้มาใหม่มาทับถมแล้วของเก่าก็ไม่มีโอกาสได้แสดงตัวออกมาเลยเพ
เพราะฉะนั้นเราฝึกสติให้ได้สัมปชัญญะฝึกสัมปชัญญะให้ได้สติเพื่อจะได้เป็นตัวหล่อเลี้ยงสติกับสมาธิให้คงอยู่แล้วจะได้เดินตรงทาง เพื่อไปดึงศักยภาพของเราที่มีในตัวเราออกมาศักยภาพประเด็นแรกที่เรามีสติมีสัมปชัญญะมีสมาธิเนี่ยก็คือการควบคุมตนเองได้ควบคุมความคิดของเราได้ควบคุมจิตที่จะทำให้เกิดพฤติกรรมทางคำพูดหรือความคิดต่างๆได้ นะครับและก็จะทำให้รู้จักตัวเองรู้ศักยภาพตัวเองรู้จักความเหมาะสมนี่คือแล้วพอรู้จักความเหมาะสมอย่างนี้แล้วเราก็รู้จักวิธีดำเนินชีวิตนะครับที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายสับสนของปัญหาของโลกต่างๆเนี่ยสามารถจัดการชีวิตเราให้มีความสุขตามสมควรแก่อัตภาพได้ชีวิตที่มีความสุขพอสมควรแก่อัตภาพนั้นกิเลส เกิดขึ้นต้องน้อยและคุณธรรมต้องเกิดมากและเวลาที่กิเลสเกิดขึ้นนั้นเราสติต้องรู้ นะครับสัมปชัญญะต้องเข้าไปรู้นะครับว่ากิเลสกำลังเกิดนะครับและสมาธิก็ต้องเข้าไปควบคุมไม่ให้มันปรุงแต่งไปตามกิเลสนะครับเพื่อแล้วก็ปัดกิเลสออกไปสมาธิสติสัมปชัญญะก็เข้าไปครองพื้นที่เปิดช่องทางให้ความดีเกิดขึ้นซึ่งความดีที่เกิดขึ้นนั้นจริงอยู่นะครับอาจจะไม่ได้ทำให้เราร่ำรวยเงินทองอาจจะไม่ได้ทำให้เรามั่งมียศศักดิ์แต่ว่าจะทำให้เรามีสิ่งที่มีคุณค่ามากที่เรียกว่าเป็นอริยทรัพย์ภายในอริยทรัพย์นะครับเป็นทรัพย์ภายในคือสติสัมปชัญญะแล้วก็เกิดการรู้หิริโอตตัปปะสิ่งเหล่านี้จะควบคุมตัวเรานะครับจะดำเนินให้เราชีวิตเราเนี่ยประกอบไปด้วยทรัพย์ที่มีค่าเหล่านี้ซึ่งทรัพย์ที่มีค่าเหล่านี้ที่เรียกว่าเป็นทรัพย์ภายในเนี่ยนะครับศรัทธาสติหิริโอตตัปปะเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละครับท่านผู้ชมเป็นทรัพย์ภายในที่จะเป็นปัจจัยให้เกิดทรัพย์ภายนอกนะครับผมก็ฝากตรงนี้นะครับว่าทรัพย์ภายในถ้าเราทำให้ถึงที่ก็จะเป็นปัจจัยให้เกิดทรัพย์ภายนอกนะครับหลายคนต้องการคนร่วมงานที่เป็นคนดีเป็นคนมีหิริเป็นคนมีโอตตัปปะเป็นคนมีสัจจะใช่ไหมครับถ้าคุณธรรมเหล่านี้ของเราถึงที่นะครับเราก็จะนะครับหลายฝ่ายก็คงจะมาช่วยเกื้อกูลเราและก็ทำให้เราทำงานนะครับได้ประสบความสำเร็จคุณธรรมเหล่านี้เลยครับท่านผู้ชมครับทรัพย์ภายในสติสัมปชัญญะสมาธิเป็นทรัพย์ภายในนะครับถ้าสะสมให้ถึงที่แล้วจะเป็นปัจจัยให้เกิดทรัพย์ภายนอกท่านผู้ชมครับผมพูดมาคืนนี้ก็จะลงไปที่ฝึกสติให้ได้สัมปชัญญะฝึกสัมปชัญญะให้ได้สติแล้วก็เพื่อรักษาสมาธิเนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะปลุกกระแสของสติสัมปชัญญะให้เกิดขึ้นให้ได้ในสังคมไทยในกลุ่มของผู้ปฏิบัติเพราะสังคมไทยชาวพุทธไทยเหล่านั้นเรามักจะมองข้ามเรื่องสัมปชัญญะไปด้วย นอกจากมองข้ามเรื่องสติแล้วเราจะมองข้ามเรื่องสัมปชัญญะ นะครับเราจะไปเอาสมาธิกันเลยเราจะเอาปัญญากันเลยโดยที่สติเรายังไม่พร้อมยังไม่สมบูรณ์ ยากมากและเราลืมไปว่าปัญญาที่สำคัญที่สุดในการฝึกสตินั้นฝึกจิตและจะพัฒนาคุณธรรมต่อไปนั้นก็คือตัวสัมปชัญญะครับท่านผู้ชมครับนี่คือปัญญาเบื้องต้นที่สำคัญในการฝึกจิตในการฝึกสติในการฝึกสมาธิและสัมปชัญญะปัญญาคือสัมปชัญญะตัวนี้แหละที่จะเป็นรากฐานให้เกิดตัววิปัสสนานะครับตัววิมังสาในอิทธิบาทตัวสมาธิในมรรคมีองค์8นะครับตัวธรรมวิจัยในโพชฌงค์7นะครับนี่แหละครับสัมปชัญญะตัวนี้แหละที่จะทำให้เกิดปัญญาต่างๆขึ้นมาในการปฏิบัติเอาละครับท่านผู้ชมครับฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้นะครับสำหรับคืนนี้ผมมาจบปริจิขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ